เก่งนักใช่ไหมฮะอยากจะสู้เพื่อพ่อแม่ใช่ไหมดีถ้างั้นฉันจะเล่นงานพ่อแม่แกยังจะเก่งแบบนี้แม่ครับหนูไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะฟ้าใสหนูจะได้ทำงานที่นี่จนกว่าหนูจะไม่อยากทำแต่หนูก็ยังมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอีกไม่ใช่เหรอจ๊ะหนูฟ้าใสเธอไปรู้อะไรมาหนูมีอะไรทำไมไม่ยอมบอกฉันบอกไงฟ้าใสมีเรื่องอะไรเหรอตัวจากครูนะคะพี่ฟ้าเราไม่ต้องออกรายการแล้วจ้ะฟ้าใสพี่เอกคะให้เวลาเขาสักพักนึงเดี๋ยวเขาคงจะพูดความจริงกับเราค่ะความจริงอะไรพาวินีเรื่องอะไรกันเนี่ยใจเย็นๆนะคะคุณเอกไม่ต้องกินกันพอดีเพราะแม่ฟ้าใสอะไรนี่คนเดียวเดี๋ยวไปตามเองครับไม่ต้องไปหรอกจ้ะเธอเป็นแขกของคุณเอกรินเธออยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวพาไปเองค่ะพาทราบว่าฟ้าใสเขากังวลเรื่องอะไรเดี๋ยวพาจะทำให้ฟ้าใสพูดความจริงออกมาให้ได้ค่ะดิฉันไม่ไปค่ะเฮ้ยนี่แกต้องไปพูดมาว่าแกจะไปแกจะไปป้าใสเดี๋ยวนี้นะป้าใสเป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นแม่ของคุณทำร้ายฉันแม่เหรอแม่ของคุณบังคับให้ฉันลาออกแต่ฉันลาออกไม่ได้คุณแม่ของคุณก็ทำร้ายฉันผมบอกคุณแล้วไงผมจะหางานใหม่ให้ทำไมคุณไม่ฟังแล้วทำไมฉันต้องไปฉันทำผิดอะไรที่มายุ่งกับของฉันไงแม่ครับผมรู้ว่าแม่ต้องการอะไรนะครับแต่นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะแม่ฉันไม่สนว่าจะวิธีไหนถ้ามันสำเร็จเก่งนักใช่ไหมฮะอยากจะสู้เพื่อพ่อแม่ใช่ไหมดีถ้างั้น
ฉันจะเล่นงานพ่อแม่แกยังจะเก่งแบบนี้ไหมแม่ครับนี่แม่พูดอะไรมาแม่รู้ตัวไหมไม่ต้องมายุ่งว่าอย่างไรจะไปลาออกดีๆหรือจะลองดีกับฉันจะเล่นงานพ่อแม่ของแกทุกทางจะเอายังไงยอมแล้วค่ะฉันยอมแล้วค่ะคุณผู้หญิงแม่ครับช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องมายุ่งฟ้านี่พี่ฟ้าไปไหนมาพี่ฟ้าเป็นอะไรพี่สาวเธอเขามีเรื่องอึดอัดใจมีอะไรอยากจะบอกคุณเองก็บอกสิจ๊ะดิฉันจะมาขอลาออกค่ะลาออกไหนเธอบอกว่างานนี้มันสำคัญมากและจำเป็นเพราะเธอต้องหาเงินไปไถ่เรือไถ่แหวนให้พ่อแม่แล้วจู่ๆทำไมถึงจะมาลาออกดิฉันมีความจำเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถบอกท่านได้ค่ะมาลาออกแบบนี้นอกจากจะไถ่เรือไถ่แหวนไม่ได้ครอบครัวเธอยิ่งลำบากพ่อก็ไม่ได้ทำงานแล้วแล้วครอบครัวจะอะไรกินดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆค่ะแต่มีคนไม่อยากให้ดิฉันอยู่ที่นี่ดิฉันก็จำเป็นต้องไปมีคนไม่อยากให้อยู่ที่นี่ใครยิตรีหรือภาวินีไม่ใช่ตีแล้วค่ะพี่เอกนี่แกบอกมาสิว่าฉันไม่เกี่ยวคุณไตรคณาไม่เกี่ยวค่ะดีพูดให้มันดังแล้วก็บอกมันเลยนะว่าใครกันแน่ที่ไม่ต้องการให้แกอยู่ที่นี่บอกมันเลยไม่ต้องกลัวเลยฉันอยู่ที่นี่ว่าไงใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้งที่สองเราเพิ่งจะพบกันแต่กลับเปิดใจให้เธอง่ายได้รอกับว่าฉันรอเธอมาแสนนานอีกครึ่งชีวิตที่มันขาดหาย